สวัสดีจ้าสวัสดีพี่น้องทั้งโลกสวัสดีพี่น้องทุกคนสวัสดีแมวบ้องปูนกรุบเนี่ยเด้อง่ายอยู่ง่ายสไตล์แม่เว็บวันนี้แม่เว็บมากินก้อยอย่างนี้เหรอก้อยน้ำตกน้ำตกน้ำตกนี่ลูกบอกว่าน้ำตกลูกมาอยากกินน้ำตกฝีมือแม่ใส่แต่ปลาร้าจนมาเด้อพี่น้องมะเขือนี่มีผักมะเขือปลูกเองนะเนี่ยโหระพาก็ปลูกเองหน้าร้อนก็ปลูกได้กินทุกอย่างเนี่ยจ้าพี่น้องสวนน้อยสวนครัวน้อยๆหลังบ้านมาเด้อจ้ามาเด้อเปิดอีโมงเจอข้าวเหนียวฮ่าไม่เจอวันทองถูกขาตายขาตายแล้วมาเด้อพี่น้องจ้ามากินข้าวเหนียวร้อนๆวันนี้เขมรน้อยกินข้าวเหนียวอีกแล้วจ้าเฉะดิพอเนื้อเฉะทำเรื่องอร่อยมากลูกบอกว่าอยากกินกับข้าวฝีมือแม่อร่อยข้าวเหนียวร้อนๆมันเด้อพี่น้องจ๋าลูกก็จะกลับคืนแล้วมาแค่2 อาทิตย์ลูกกลับคืนก็กินคนเดียวเหมือนเดิมช่วงนี้บรรยากาศดีกินข้าวนอกบ้านทุกวันใบโหระพาก็อาจจะสิ้นเดือนให้กินแต่ลาบแต่ก้อยต้นเดือนกินมาม่าเผ็ดนะรับเชิญมะเขืออ่อนพี่น้องปลูกเองอ่ะ
ลูกได้กินเองก็ภูมิใจโอ้อืม